Number 16, start there. เราจะเปิดไปที่สุภาษิตบทที่16นะครับ And then after that we will go to Matthew chapter number 16. และหลังจากนั้นเราจะไปที่มัทธิวบทที่16นะครับ And the choir song somewhat fits the message. และเพลงพิเศษก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำเทศนาด้วยครับ It's interesting how people think about life and being lucky. และหลายๆครั้งนะครับมนุษย์ก็คิดถึงชีวิตที่โชคดี Everybody wants to get lucky. ทุกคนอยากจะโชคดี And they think, well, if you have success or you have good things in life, it's because you were lucky. และหลายคนคิดว่าถ้าเราได้สิ่งที่ดีในชีวิตเราก็โชคดีกว่าคนอื่น But really you can make your own luck. แต่จริงๆคุณสามารถที่จะสร้างความโชคดีกับตัวเองได้ You can find your own blessing is what I'm คุณสามารถ saying. หาพระพรของคุณเองได้ช่วย Somebody said the harder I work, the luckier I get. ยิ่งผมทำงานหนักผมยิ่งโชคดีมากเท่านั้น And sometimes it's not really about lucky, it's about what you do or don't do. จริงๆมันไม่ใช่เกี่ยวกับโชคดีครับมันอยู่ที่ว่าคุณทำหรือไม่ทำเท่านั้น But people are always looking for a way to get good things that they don't have to do anything. และหลายคนก็พยายามหาสิ่งที่อยากจะได้และได้มาในสิ่งที่อยากจะได้แต่ไม่ต้องทำอะไรเลย It's funny how people are always looking for the lottery number. และหลายคนก็หาเลขหวยหรือว่าลอตเตอรี่นัมเบอร์ They look in trees. ไปหาตามต้นไม้ They look in the water. ไปหาตามแม่น้ำ Last week, Joe and I were Joe was talking to me in my room. อาทิตย์ที่แล้วโจคุยกับผมที่ห้อง And we were looking, and there was some mark on the window. แล้วมันก็มีเหมือนรอยบางอย่างที่หน้าต่าง And Joe said, "What is that writing on the window?" แล้วโจก็บอกว่ามันมีเหมือนรอยเขียนอะไรที่หน้าต่าง I said, "I can't see where." แล้วผมบอกว่าไหนไม่เห็นเลย And I looked closer and I could see something. และพอผมดูใกล้ๆมันก็เป็นเหมือนรอยเขียนบางอย่าง And I said, "Oh, it's probably the lottery numbers in the window." อาจจะเป็นเลขลอตเตอรี่หรือเปล่าที่นั่น But don't tell everyone. แต่อย่าไปบอกใครนะ Too many people will come. เดี๋ยวหลายคนก็จะเข้ามาที่ห้องผม People are always looking for an easy way. และหลายคนก็หาทางง่ายๆ Or just, they think if I just get lucky, everything will change. และเขาคิดว่าถ้าเขาโชคดีทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป Do you know how you really change your life? คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ By changing yourself. ก็การจะเปลี่ยนชีวิตของคุณคือการเปลี่ยนตัวตนของคุณนั่นแหละ That's how you change your life. นั่นคือการเปลี่ยนชีวิตของคุณ But if you stay the same, แต่ถ้าคุณเหมือนเดิม your life will stay the same. ตัวคุณก็จะเหมือนเดิมถ้าคุณเหมือนเดิมชีวิตคุณก็เหมือนเดิม Sometimes we think the answer that I'm looking for is out there somewhere. และบางครั้งเราก็คิดว่าคำตอบที่เรากำลังวิ่งหามันอยู่ข้างนอกเรา But the answer is usually inside, not outside. แต่จริงๆคำตอบไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่มันอยู่ในใจเรา And I understand that ผมเข้าใจ because of my own story. เพราะผมมีเรื่องราวประสบการณ์ในชีวิตของผม Born in a slum. เกิดในสลัม Father addicted to alcohol. แล้วพ่อก็ติดยาเสพติดเหล้า Many problems in the house. มีหลายอย่างในบ้าน I went to the worst school in the area. ผมไปโรงเรียนที่แย่ที่สุดในพื้นที่ที่ผมอยู่ So a lot of things were already against me having a good life. ทุกอย่างมันก็ต่อต้านผมแต่ต่อสู้กับผมในการที่จะมีชีวิตที่ดี But what changed that แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ was not getting lucky. ไม่ใช่การไปโชคดีไปหาว่าชีวิตเราโชคดีกว่าคนอื่น What changed that was finding God, ก็คือพบพระเจ้า getting saved, ได้รับความรอด but then trying to listen to what God และ said. พยายามเพื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา And God began to show me และพระเจ้าเริ่มสำแดงให้ผมเห็น a lot of the ways I was thinking และวิธีคิดของผมหลายๆอย่าง were not the ways of God. ไม่ใช่แบบของพระเจ้าเลย It was the wrong way to think about life. และ
คิดในทางที่ผิดในชีวิตของตนเอง a wrong way to think about myself และคิดผิดในด้านของตนเอง and so step by step และค่อยๆเป็นค่อยไป it took time มันใช้เวลา but as I tried to understand more of God's ways และผมพยายามเข้าใจทางของพระเจ้ามากเท่าไหร่ and as I did those things และผมก็เริ่มเชื่อฟังและทำตามสิ่งเหล่านั้นของพระเจ้ามากเท่าไหร่ the blessings begin to come to my life และพระพรก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของผม and you know it wasn't good luck ไม่ใช่โชคดีครับ it was good God แต่เป็นพระเจ้าที่ดี that's what it was นั่นคือความจริง so I understand ผมเข้าใจ and I don't ever judging anybody else ไม่ไปซ้ำเติมหรือไปว่าใคร because I know my own life เพราะผมก็รู้ชีวิตเก่าของผม and even now แม้กระทั่งตอนนี้ I don't have everything right ผมไม่ได้ถูกต้องและดีทุกอย่าง but I keep walking with God แต่ผมยังเดินกับพระเจ้าต่อไป try to learn พยายามเรียนรู้ try to get better พยายามที่จะดีขึ้น but learning in life never stops การเรียนรู้ในชีวิตไม่มีวันจบนะครับ nobody has nothing more to learn ไม่มีใครบอกว่าฉันไม่มีอะไรต้องเรียนรู้อีกแล้ว we're always learning เราเรียนรู้เสมอ okay so I want to show you something here in Proverbs chapter 16สุภาษิตบทที่16ครับ I want to show you a verse that most Christians don't believe ผมจะให้พี่น้องดูข้อพระคัมภีร์ที่คนที่เป็นคริสเตียนส่วนมากไม่เชื่อ This is the verse that most people don't believe และเป็นข้อพระคัมภีร์ที่คนส่วนมากไม่เชื่อ and it's verse number 16ข้อ16ครับสุภาษิตบทที่16ข้อที่16ได้ปัญญาก็ดีกว่าได้ทองคำสักเท่าใดที่จะได้ความเข้าใจก็ดีกว่าเลือกเอาเงิน Now I don't know if you believe that or not ผมไม่รู้ว่าพี่น้องเชื่อหรือไม่ but the Bible says แต่พระคัมภีร์บอกเราว่า it's better ดีกว่า to get wisdom ที่จะได้ปัญญา than to get gold ดีกว่าทองคำ I know everybody would like gold ผมรู้ว่าทุกคนอยากได้ทองคำ but you can have gold คุณสามารถมีทองคำ and still have a terrible life ก็สามารถที่จะมีชีวิตที่แย่ที่สุดได้ you can have gold and still be a fool คุณมีทองคำและก็เป็นคนโง่ได้ wisdom is very important ปัญญานั้นสติปัญญานั้นสำคัญในชีวิตของเรา because wisdom will bring to you many other things เพราะสติปัญญาจะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีมากมายในชีวิตของเรา wisdom สติปัญญา will bring to you จะนำสิ่งต่าง many other blessings ๆพระพรต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา in relationships ในความสัมพันธ์ it will bring you good relationships ถ้าเรามีสติปัญญาในความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจเราก็จะนำคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา it will bring to you other blessings และจะนำพระพรอื่นเข้ามาในชีวิตของเรา it will fix a lot of things in life และมันจะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างให้แก่เราในชีวิตของเรา wisdom is important สติปัญญาสำคัญ now we are blessed เราได้รับพระพร because we know เพราะเรารู้ where you get wisdom from ว่าเราจะได้สติปัญญามาจากไหน there will be other people in the world มันมีคนในโลกนี้ who might agree with me ที่ไม่เห็นด้วยกับผม that wisdom is very important that wisdom is very important they would agree เขาเห็นด้วยว่าสติปัญญาน่ะสำคัญในชีวิต but they would say they don't know where to get it แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะไปหาสติปัญญาจากไหน or they might think they know เขาอาจจะคิดว่าเขารู้ but it may not be the right place อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ถูกต้อง you understand เข้าใจไหมครับ so we are blessed เราได้รับพระพร because we know where wisdom is เรารู้ว่าสติปัญญาอยู่ที่ไหน you're holding wisdom in your hands คุณกำลังถือสติปัญญาในมือของคุณ because you have the words of God เพราะคุณมีพระวจนะของพระเจ้า and all wisdom comes from God และสติปัญญาทุกอย่างมาจากพระเจ้า so it says that in your life ในชีวิตของเรา it's better
ดีกว่า that you get wisdom ที่คุณจะได้ปัญญา than gold. ดีกว่าทองค And it says to understand, to have understanding ำที่จะได้ความเข้าใจ is something you would choose above getting silver. ดีกว่าที่จะเลือกเอาเงิน Can you see that? เข้าใจไหมครับ Wisdom and understanding. สติปัญญาและความเข้าใจ A lot of times people don't even understand themselves และหลายครั้งคนก็ไม่เข้าใจตัวเอง and they don't understand other things. และเขาก็ไม่เข้าใจอย่างอื่นด้วย And if you don't understand, ถ้าเราไม่เข้าใจ it's hard to get better. มันก็ยากที่จะดีขึ้นได้ So what God will try to do with you และสิ่งที่พระเจ้าจะพยายามจะทำกับเรา after you get saved, หลังจากที่เราได้รับความรอดเชื่อในพระเจ้าแล้ว He'll try to start teaching you things. พระเจ้ากำลังเริ่มที่จะสอนเราหลายๆอย่าง And He will start from a different place depending who you are. และพระเจ้าจะเริ่มแต่ละจุดแต่ละคนก็แตกต่างกัน So every child of God is different. ลูกของพระเจ้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน But be sure แต่แน่ใจครับ He's trying to teach you even now. พระเจ้าพยายามจะสอนคุณตอนนี้ Because He really loves you เพราะพระเจ้ารักคุณมาก and He wants you to listen พระเจ้าต้องการให้คุณฟังพระองค์ because He wants you to be blessed. เพราะพระเจ้าต้องการให้คุณได้รับพระพร You know, I have 3 children ผมมีลูก3 คน and it's frustrating to me มันเป็นสิ่งที่หงุดหงิดสำหรับผมมาก when they do something เวลาเขาทำบางอย่าง that is not good for them ที่มันไม่ดีต่อเขาเลย and I try to tell them ผมพ something ยายามจะแนะนำสอนเขาเตือนเขา and they don't listen. แล้วเขาไม่ฟัง And then 3 months after they will have the same problem และ3 เดือนผ่านไปเขาก็มีปัญหาเดิม and I will say และผมบอกว่า I told you this already. ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม I remember I told you. ผมจำได้ว่าผมเคยเตือนคุณแล้ว You're not listening to what I tell you. แต่คุณไม่ได้ฟังในสิ่งที่ผมบอก And I can't make them listen. ผมไม่สามารถไปบังคับเขาให้ฟัง But ได้ I always feel a bit frustrated แต่ผมรู้สึกหงุดหงิด because I know if you would listen, เพราะผมรู้ว่าถ้าคุณฟังผม you would be blessed. คุณจะได้รับพระพร Because I'm only telling you something ผมบอกคุณเพราะว่า that comes from God. It's not really my wisdom. เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากตัวผม Now, you know, for my children, สำหรับลูกผม many times they do listen, หลายครั้งเขาก็ฟัง but sometimes they don't. บางครั้งเขาก็ไม่ฟัง And you and I คุณกับผม are the children of God. คือลูกของพระเจ้า This is us. นี่คือพวกเรา You understand? เข้าใจไหมครับ Okay, so the importance of wisdom in your life. Go to Matthew 16, มัทธิวบทที่16ครับ and I just want to สิ่ง show ปัญญา you ที่สำคัญในชีวิต something that happened here. ผมจะให้พี่น้องเห็นถึงบางอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ So, if you have your Bible open in verse number 1 of chapter 16, บทที่16ข้อที่1ครับ the Pharisees and Sadducees were trying to tempt Jesus or test him. ในข้อ1บอกว่าพวกฟาริสีและพวกซาดูสีพยายามทดลองพระองค์ And they were trying to test him by saying, you know, if you're really the Son of God, then you do a miracle. You show us a sign from heaven. ถ้าพระองค์เป็นลูกของพระเจ้าจริงๆขอพระองค์ทรงกระทำอัศจรรย์และหมายสำคัญบนฟ้าสวรรค์ให้เราเห็น Do you understand? เข้าใจไหมครับ So the Pharisees and the Sadducees, they were religious people. พวกฟาริสีพวกซาดูสีเป็นคนที่เคร่งศาสนา They said they believed in God, เขาบอกว่าเขาเชื่อพระเจ้า but they didn't know the ways of God. แต่เขาไม่รู้ทางของพระเจ้าเลย And they said, you know, to Jesus, if you're really the one, you show us a sign. เขาบอกว่าถ้าพระเยซูเป็นผู้นั้นจริงๆนะครับให้พระองค์สำแดงหมายสำคัญบนฟ้าสวรรค์ให้เขาเห็น And in verse number 4, ข้อที่4ครับ he says to them, พระเยซูตรัสกับเขาว่า you know, we'll read verse 4. อ่านข้อ4ครับ
คนชาติชั่วและเล่นชู้แสวงหาหมายสำคัญและจะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขาเว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาศาสดาพยากรณ์เท่านั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากเขา So he said to them, he answers them, และพระเยซูตอบเขาว่า you know, I'm not going to give you a sign. เราจะไม่สำแดงหมายสำคัญให้แก่เจ้า I don't have to. เราไม่จำเป็นจะต้องสำแดงหมาย And สำคัญให้แก่เจ้า right now, I'm not going to. และตอนนี้เราก็จะไม่ทำ But you'll get one sign, และคุณจะมีหมายสำคัญหนึ่ง the sign of Jonah. ก็คือสัญญาณหมายสำคัญจากโยนา And they probably thought, what is that? และเขาอาจจะคิดว่ามันคืออะไร And what Jesus was saying, สิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกก็คือ like Jonah เหมือนโยนา was in the belly of the whale, ที่อยู่ใต้ท้องปลา the whale, the big ใน fish, ในปลาวาฬ 3 days and 3 nights, 3 วัน 3 คืน and then came out. และเขาก็ออกมาจากท้องปลา That's the sign you will get. นั่นแหละคือสัญญาณของโยนา Do you understand? เข้าใจไหมครับ Jesus was in the grave พระเยซูอยู่ในหลุมฝังศพ 3 days and 3 3 วัน nights. 3 คืน Then he came out. และพระองค์ก็เสด็จออกมา He said, that's your sign. นั่นแหละคือสัญญาณหมายสำคัญ That's how you'll know. นั่นแหละคือหมายสำคัญที่คุณจะรู้ You understand? เข้าใจไหมครับ I hope so. หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจ And then he went with his disciples และพระองค์ไปกับเหล่าอัครสาวก over to the other side. ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง All right. In verse number 6, ข้อ 6 ครับ read verse 6, please. ข้อ 6 ครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงสังเกตและระวังเชื้อแห่งพวกฟาริสีและพวกซาดูสีให้ดี All right. So verse number 6, try to listen. I'll try to help พยายาม you. ฟังนะครับผมจะพยายาม Verse number ช่วย 6, ข้อ he's telling them 6 พระเยซูบอกเขา a ว่า spiritual truth, นี่คือความจริงฝ่ายจิตวิญญาณ a spiritual lesson. นี่เป็นบทเรียนฝ่ายจิตวิญญาณ And he said, be careful พระองค์บอกว่าระวัง that you ว่าคุณ don't have the leaven of the Pharisees and the Sadducees. ที่จะได้รับเชื้อพวกฟาริสีและซาดูสี That's what he said. นั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอ Now ก what you will see สิ่งที่คุณเห็น is they do ก็คือพวกนี้ what we do. พวกฟาริสีซาดูสีเขาทำเหมือนเราทำ No. The disciples did สิ่งที่พวกอัครสาวกท did what we do. ำทำเหมือนกันกับที่เราท They heard him speak ำพวกอัครสาวกได้ยินพระเยซูตรัส and tell them a truth, และบอกความจริงแก่เขา but they don't understand it. แต่เขาไม่เข้าใจ They think he's talking about something else. เขาคิดว่าพระเยซูพูดเกี่ยวกับบางอย่างที่เป็นเรื่องอื่น The problem with that is this. ปัญหาก็คือว่า God is trying to tell us things พระเจ้าพยายามจะบอกเราบางอย่าง and we're not getting it แต่เราไม่เข้าใจ because we're thinking about something else. เราคิดถึงเรื่องอื่น Do you understand? เข้าใจไหมครับ And we just said wisdom is more important than gold. เมื่อกี้เราบอกว่าสติปัญญาสำคัญกว่าทองคำ And God's trying to teach us พระเจ้าพยายามสอนเรา and we don't get it แล้วเราก็ไม่เข้าใจ because we're thinking about something เพราะ else. เราคิดถึงเรื่องอื่น Okay? And what they were thinking สิ่งที่อัครสาวกเหล่านี้คิด is in verse 7. ข้อที่ Okay, read verse 7 ข้อ 7 ครับ เหล่าสาวกจึงปรึกษากันว่าเพราะเหตุที่เราไม่ได้เอาขนมปังมา 7. So he said, แล้ว Jesus said, พระเยซูบอกว่า beware of the leaven of the Pharisees and the Sadducees. ให้เราระวังพวกฟาริสีและซาดูสี The disciples thought และพวกอัครสาวกคิดว่า he must be talking about that we didn't bring any bread on the trip. พระเยซูอาจจะคิดว่าพวกเราไม่เอาขนมปังมาในตอนนี้พวกเราไม่ได้เอาขนมปังมาด้วย That's what they were thinking. นั่นคือสิ่งที่อัครสาวกคิด So he said that พระเยซูพูดอย่างนี้ and they looked at each other และเขามองกัน and they said, และเขาบอกว่า see, Amen. you forgot the bread. คุณลืมเอาขนมปังมา And now he's telling us, แล้วตอนนี้พระเยซูบอกเราเกี่ยวกับขนมปัง I told you to bring the ผม bread. บอกคุณแล้วว่าให้คุณเอาขนมปังมา Yeah, you tell me, but I told him. He's supposed to คุณ do it. บอกผมแต่ผมบอกเขาไม่เอามา
It's not my fault. มันไม่ใช่ความผิดของผม Do I have to bring the bread every time? ทุกครั้งผมต้องเป็นคนถือขนมปัง And ใช่ไหม Jesus was listening to them. แล้วพระเยซูกำลังมองที่เหล่าสาวก And he says to them, และพระเยซูบอกเขาว่า verse number 8, ข้อ read that. ฝ่ายพระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับเขาว่าโอ้ผู้มีความเชื่อน้อยเหตุไฉนพวกท่านจึงปรึกษากันและกันถึงเรื่องไม่ได้เอาขนมปังมา Say, why are you talking about the bread? 8แล้วทำไมพวกท่านถึงพูดถึงขนมปัง Why are you worried about the bread? แล้วทำไมพวกท่านไปกังวลเกี่ยวกับขนมปัง Listen, ฟังดีนะครับ the bread is not your problem. ขนมปังไม่ใช่ปัญหาของท่าน But they were thinking, but we have no bread. แต่เขาคิดว่าพวกเราไม่มีขนมปัง The bread is the problem. ปัญหาคือขนมปัง He said the bread is not the problem. พระเยซูบอกว่าขนมปังไม่ใช่ปัญหา He said, don't you remember แล้วพระเยซูบอกว่าคุณจำได้ไหม when I fed 5,000 เมื่อเราเลี้ยงอาหารคน 5,000 คน with nothing, with โดย little, ที่มีเล็กน้อย and how much was left? และสุดท้ายเหลือกี่กระบุง Read verse 9 and 10. ข้อ 9 ข้อ 10 ครับ ท่านยังไม่เข้าใจและจำไม่ได้หรือเรื่องขนมปัง5 ก้อนกับคน 5,000 คนนั้นท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุงหรือขนมปัง7 ก้อนกับคน 4,000 คนนั้นท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุง He said the bread is not the problem. พระเยซูคริสต์บอกว่าขนมปังไม่ใช่ปัญหา Listen, I can give you bread. เราสามารถให้ขนมปังแก่ท่านได้ That's not your problem. นั่นไม่ใช่ปัญหา Your problem is you don't listen. ปัญหาของท่านคือท่านไม่ฟัง And that's why you worry about the bread. นั่นคือทำไมท่านถึงไปกังวลเกี่ยวกับขนมปัง The bread is not hard to give you. ขนมปังไม่ยากที่จะให้แก่ท่านได้ I've done many miracles. เราทำอัศจรรย์หลายอย่าง That's what he's saying. นั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอก He said you saw them already. และท่านก็เห็นกับตาแล้ว Giving you bread is not a problem. การที่จะเอาขนมปังให้แก่ท่านไม่ใช่ปัญหา But giving you wisdom is a problem. แต่การที่จะเอาสติปัญญาให้แก่ท่านนั่นแหละคือปัญหาของท่าน Because you keep not receiving it. เพราะท่านไม่รับไม่ฟัง And this is us. นี่คือพวกเรา God, my problem is this. พระเจ้าปัญหาของเราคืออันนี้ God said that's not really your problem. แต่จริงๆพระเจ้าว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของท่าน Your problem is you're not getting wisdom. ปัญหาของท่านคือท่านไม่ได้สติปัญญา That's the problem. นั่นคือปัญหา Getting you bread is not a problem. การที่เราจะได้รับขนมปังไม่ใช่ปัญหา He said, I wasn't talking about that. เพราะพระเยซูไม่ได้พูดถึงขนมปัง I was trying to give you a spiritual truth. เราพยายามที่จะเอาความจริงฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่ท่าน But every time I try to give you a spiritual truth, และทุกครั้งที่พระเยซูพยายามที่จะเอาความจริงฝ่ายจิตวิญญาณให้เขา you keep thinking about things here. และคุณก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ And it stops you seeing และมันหยุดให้คุณที่จะไม่เห็น what I'm trying to tell you. ในสิ่งที่พระเจ้าพยายามที่จะให้แก่คุณ And if you would listen to what I'm trying to tell you, ถ้าคุณพยายามฟังในสิ่งที่ผมพยายามให้แก่คุณ all the other things will come. สิ่งอื่นๆก็จะเข้ามาเอง Now, either you believe that or you don't. มันอยู่ที่ว่าคุณเชื่อไหมหรือไม่เชื่อ I know there's times I've prayed about something ผมรู้ว่ามันมีช่วงเวลาที่ผมอธิษฐานเกี่ยวกับบาง and อ I will ย่าง say, God, this is my problem. และผมอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้านี่คือปัญหาของผม And I feel the Lord say, และผมรู้สึกว่าพระเจ้าบอกผมว่า Wayne, that is not your problem. และพระเจ้าบอกว่าเวนนั่นไม่ใช่ปัญหาของเจ้า Your problem is you don't listen when I told you earlier. ปัญหาของเจ้าคือสิ่งที่เราบอกเจ้าก่อนหน้านี้แต่เจ้าไม่ฟังเรา Now you complain about this. และตอนนี้ท่านบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ But if you had listened earlier, ถ้าท่านฟังก่อนหน้านี้ this would not be a problem to สิ่ง you. นี้ก็จะไม่ใช่ปัญหาของท่าน Now we can't go back, เรากลับไปไม่ได้แล้ว but we can learn from ourselves. แต่เราเรียนรู้จากตัวเอง If I keep not listening, ถ้าผมไม่ฟังต่อไป I'm going to keep having the bread problems. ผมก็จะมีปัญหาเรื่องขนมปังต่อไป You understand? เข้าใจไหมครับ And that's really what he's saying. นั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอก I believe there are many things God wants to tell you.
ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องการอยากจะบอกเราหลายอย่าง But sometimes we're not ready to receive them. แต่หลายครั้งพวกเราไม่พร้อมที่จะฟัง Keep Matthew ให้เราเก็บมัทธิวไว้นะครับ and look at John 16. ดูยอห์นบทที่16ครับAnd verse number 12, Jesus was talking to his disciples. ข้อ12พระเยซูกำลังพูดกับเหล่าสาวกยอห์นบทที่16ข้อที่12เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ And this is us. นี่คือเรา The Lord said, I have many things I want to tell พ you, ระเยซูบอกว่าเรามีหลายอย่างที่เราจะบอกแก่ท่าน but you won't accept them now. You แต่ตอนนี้ can't. ท่านไม่สามารถรับได้ Maybe it would be like if I gave Joshua a 20-kilo bag of rice. เหมือนอย่างที่ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าผมเอาข้าว20กิโลให้แก่โยชูวา And said, carry this. บอกโยชูวาว่าโยชูวาคุณถืออันนี้นะ And he cannot carry it. แล้วเขาบอกว่าเขาถือไม่ได้ That means he cannot bear it. เพราะเขาไม่สามารถรับน้ำหนัก20กิโลได้ But I say to him, แล้วผมบอกเขาว่า you cannot bear it now. คุณไม่สามารถแบกมันได้ตอนนี้ But if you grow, แต่ถ้าคุณโตขึ้น the same rice you will be able to bear. และข้าวกระสอบเดียวกัน20โลเหมือนกันแต่คุณจะแบกได้ The same thing now you say I cannot. สิ่งที่คุณบอกว่าคุณทำไม่ได้ตอนนี้ You will วันหนึ่งคุณจะทำได้ if you grow. ถ้าคุณเติบโตขึ้น You understand? เข้าใจไหมครับ So spiritual growth is the same way. การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นกัน If you grow spiritually, ถ้าเราเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ you will be able to receive much more. คุณจะสามารถรับอะไรได้มากกว่านี้ And from that wisdom และจากสติปัญญานั้นแหละ will come benefits ก็จะกลับกลายเป็นประโยชน์ให้แก่เรา and blessings และพระพรให้แก่เรา will come from that. ก็จะมาจากสิ่งเหล่านั้น So spiritual growth is very important การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเป็นเรื่องสำคัญ so we can understand what God is telling us ที่เราจะเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าพยายามจะบอกแก่เรา and that we can be ready for Him to tell us the next things. และให้เราที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะบอกที่จะรับในสิ่งที่พระเจ้าจะให้แก่เราในเรื่องต่อไปที่พระเจ้าจะบอก Okay. So if you look at still in Matthew 16, มัทธิวบทที่16ครับ and notice verse 13. ข้อ13 Joe, if you just translate for me. Jesus said to his disciples, who do people say that I am? Who do they think I am? และพระเยซูถามอัครสาวกว่าคนเหล่านั้นคิดว่าเราเป็นใคร And they said, well, some are saying you're John the Baptist. บางคนบอกว่าพระองค์คือยอห์นบัพติศมาผู้ให้บัพติศมา Some say you are Elijah. บางคนบอกว่าพระองค์คือเอลีชา Some say that you are Jeremy. บางคนบอกว่าคุณคือเยเรมี Other people say you're one of the prophets. และบางคนบอกว่าพระองค์คือผู้พยากรณ์คนหนึ่ง And then he said, แต่พระเยซูตรัสว่า okay, โอเค who do you say I am? แล้วคุณคิดว่าเราคือใคร That would be like me saying to you, เหมือนอย่างที่ผมถามพี่น้องว่า what do people outside say about me? แล้วใครคนข้างนอกเขาคิดว่าผมเป็นใคร What do they think about me? เขาคิดเกี่ยวกับผมยังไง And you say, well, John, Bangkon Kitni, Bangkon Kitni. And I say, Cup. คุณคิดอะไร แล้วผมถามว่าแล้วคุณคิดว่าผมเป็น คุณ ยัง คิด ไง อะไร That's what he was asking. นั่นคือสิ่งที่พระเยซู And Peter answers, แล้วเปโตรตอบ and he said, in verse 16, ข้อ16ครับ you the Christ, พระองค์คือพระคริสต์ you the Son of God. พระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า And then Jesus will say to him, แล้วพระเยซูก็บอกกับเขาว่า you are blessed, คุณก็เป็นสุข
Because what you now understand, เพราะตอนเนี้ยคุณเข้าใจ verse 17, ข้อ17ครับ you are blessed คุณเป็นสุข because what you understand เพราะว่าคุณเข้าใจ did not come from men. ไม่ได้มาความเข้าใจของคุณไม่ได้มาจากมนุษย์ Your understanding ความเข้าใจของคุณ came from God. มาจากพระเจ้า Can you see that? พี่น้องเห็นไหมครับ Peter, what you understand is true. และเปโตรสิ่งที่เจ้าเข้าใจถูกต้อง And that didn't come from men. และความเข้าใจของท่านไม่ได้มาจากมนุษย์ The Father in heaven gave you that พระ understanding. บิดาผู้อยู่บนสวรรค์ประทานความเข้าใจนั้นให้แก่เจ้า And you're blessed. และคุณก็ได้เป็นสุข And ได้รับ then พระพร the next thing that happens และสิ่งต่อไปที่เกิดขึ้น in verse 20, ข้อ20 he tells his disciples, และพระเยซูบอกกับอัครสาวกว่า don't tell everybody what you know now. อย่าไปบอกทุกคนในสิ่งที่คุณรู้แล้ว Okay, I know that you know now. ตอนนี้เรารู้ว่าท่านรู้แล้ว But don't tell everybody now. ไม่ต้องไปบอกทุกคนตอน But นี้ then see verse 21, ดูข้อ21ครับ it says, from that time forth, ตั้งแต่เวลานั้นไป he begins to tell his disciples พระองค์ก็เริ่มสอนเหล่าสาวก about more things that are going to come. เรื่องที่มากกว่าเดิมและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป But he did not tell them that แต่พระองค์ไม่ได้บอกเขา until they understood something before that. จนกว่าเขาจะเข้าใจบางอย่างก่อนหน้านี้ They had to understand something before that, เขาจะต้องเข้าใจสิ่งที่ก่อนหน้านี้ before he was going to show some new things. ก่อนที่พระองค์จะสำแดงหรือบอกบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่เพิ่มเข้าไป And sometimes you're not ready for God to show you new things บางครั้งคุณไม่พร้อมที่จะให้พระเยซูคริสต์เปิดเผยหรือบอกคุณในเรื่องใหม่ because you haven't understood the other things yet. เพราะคุณยังไม่เข้าใจเรื่องก่อนหน้านี้อยู่ These are the ways of God. นี่คือทางของพระเจ้า This is not the way of men. ไม่ใช่ทางของมนุษย์ So you have to grow. คุณต้องเติบโตขึ้น Look at Colossians chapter 3 and we'll finish with this. โคโลสีบทที่3ครับ I want to tell you something. ผมจะบอกพี่น้องบางอย่าง What you're learning here, สิ่งที่คุณเรียนรู้ที่นี่ you cannot buy. คุณซื้อที่ไหนไม่ได้ You can't go somewhere and pay for this คุณไม่สามารถไปที่ใดที่หนึ่งแล้วซื้อได้ because it's not out there. เพราะมันไม่มีอยู่ที่นู่น You can't buy it. คุณซื้อไม่ได้ But God gives His children. แต่พระเจ้าประทานให้แก่ลูกๆของพระองค์ You're hearing the things of God. คุณได้ยินสิ่งที่เป็นของพระเจ้า You didn't hear it on the street. คุณไม่ได้ยินที่ถนน You heard it in the church of God แต่คุณได้ยินในสถานที่ของพระเจ้า through the man of God, ผ่านคนของพระเจ้า by the Spirit of God ผ่าน speaking. ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า In Colossians chapter 3 โคโลสีบทที่and verse number 10. 3ข้อ10ครับ โคโลสีบทที่3ข้อที่10และได้สวมมนุษย์ใหม่ที่กำลังทรงสร้างขึ้นใหม่ ในความรู้ตามแบบพระฉายของพระองค์ผู้ได้ทรงสร้างขึ้นนั้น So he says, put on the new man พระเจ้าบอกว่าจงสวมมนุษย์ใหม่ and grow in the knowledge of God. และกำลังถูกสร้างใหม่ในความรู้ของพระเจ้า The new man มนุษย์ใหม่ is that part of you ก็คือส่วน that God brought alive when you got ส่วน saved, ฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าทำให้เราเกิดใหม่นั่นแหละ but you still have your old man. แต่คุณก็ยังมีมนุษย์เก่าอยู่ Do you understand? เข้าใจไหมครับ So it's like in the morning, เหมือนอย่างตอนเช้า you go to your cupboard คุณไปที่ตู้เสื้อผ้า and there are two suits. มันมีสูตร2ตัว One is the old man อันนึงคือสูตรเก่า and one is the new man. อันนึงคือมนุษย์เก่าอันนึงคือมนุษย์ใหม่ And it's which one will I put on today? วันนี้เราจะใส่สูตรตัวไหน Who will I be today? วันนี้เราจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ Am I walking in the new man เราจะเดินกับมนุษย์ใหม่ or is this the old man? หรือเราจะเดินกับมนุษย์เก่า Sometimes when you speak, บางครั้งเวลาคุณพูด I see the old man ผมเห็นมนุษย์เก่าในตัวคุณ
That's not the new man. นั่นไม่ใช่มนุษย์ใหม่ You speak to me like the old you. คุณพูดกับผมเหมือนมนุษย์เก่า You're wearing the wrong suit. คุณใส่เสื้อสูท Go and change your suit ไปเปลี่ยนสูทใหม่ and come and talk to me แล้ว again. มาคุยกับผมใหม่ But don't talk to me when you're wearing the old suit. อย่ามาคุยกับผมเวลาคุณใส่สูทมนุษย์เก่า Because you put maybe เพราะคุณพูดไม่ดี and you don't have wisdom และคุณไม่มีสติปัญญา and you hurt yourself. และคุณก็ทำร้ายตัวคุณเอง Go and put on the right suit. ไปใส่สูท Put ที่ on มัน the ถูก put ต้อง on the new man ใส่สูทที่เป็นมนุษย์ใหม่ and then let's talk. และให้เรามานั่งคุยกัน I know ผมรู้ there are times มันมีบางเวลา I've got the wrong suit on ที่ผมใส่สูทผิดอัน and it's scary. มันก็น่ากลัว Sometimes my phone will ring. บางครั้งโทรศัพท์ผมดัง Someone will want to talk to me. คนที่เขาอยากจะพูดกับผม And I know my lucid, ผมรู้ว่าความรู้สึกของผม I'm wearing the old suit. ผมใส่สูทเดิม I'm scared to lap ผมกลัวที่จะรับ because I probably will say something เพราะผมจะพูดบางอย่าง that will not be good. ที่มันไม่ดี It's old man. เพราะมนุษย์เก่า Better I don't answer. ดีกว่าผมไม่เลือก Wait till I'm in the right suit. รอให้ผมใส่สูทใหม่ก่อน Do you understand? เข้าใจไหมครับ And it's all of us. เราทุกคน You need to be careful เราต้องระวัง that you are in the new man ที่เราจะต้องสวมมนุษย์ใหม่เสมอ and grow in the knowledge of God. และเติบโตขึ้นในความรู้ความเข้าใจของพระเจ้า And then God will add to you. และพระเจ้าจะเพิ่มให้เราเรื่อย And you will get wisdom more valuable than gold. ๆแล้วเราจะได้สติปัญญาที่มีค่าในทางของพระเจ้า Don't worry too much about the bread. ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องขนมปัง God can give you that. พระเจ้าให้คุณได้ Work on the other things. แต่ไปทำเกี่ยวกับสติปัญญา The bread will come. เดี๋ยวขนมปังก็มา All right. Thank you. โอเคครับ John.